สวัสดีครับนี่ครับผมระบบอะควาโปนิกมันคืออะไรถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูและชมกันเลยนะครับอะควาโปนิกคืออะไรอะควาโปนิกคือการเลี้ยงปลานำน้ำเลี้ยงปลามาปลูกผักนะครับ ประกอบด้วย3ส่วนคือบ่อปลาถังกรองและแปลงผักภาพทุกท่านเห็นนี้นะครับก็จะเป็นระบบรากลอยนะครับ ซึ่งก็ใช้แพร่หลายนะครับในเชิงอุตสาหกรรมน้ำจากถังเลี้ยงปลานะครับจะถูกปั๊มเข้าไปสู่ถังกรองนะครับแล้วน้ำจากถังกรองนะครับก็ไหลกลับลงสู่แปลงผักจากนั้นก็จะไหลวนไปที่บ่อปลาเหมือนเดิมนะครับนี้เราจะประหยัดน้ำนะครับสวัสดีครับระบบอะควาโปนิกนะครับก็คือระบบปลูกผักแบบไม่ใช้ดินนั่นเองนะครับโดยใช้น้ำเสียจากการเลี้ยงปลาขั้นแรกนะครับน้ำเสียจะถูกปั๊มขึ้นไปสู่ถังกรองนะครับถังกรองจะมีหน้าที่กรองสิ่งสกปรกนะครับและบำบัดน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำที่ไม่เสียนะครับพืชนะครับก็สามารถดูดซับนะครับธาตุอาหารที่อยู่ในน้ำเหล่านั้นนะครับไปเป็นต้นไม้นะครับหลังจากนั้นนะครับน้ำก็ไหลลงสู่บ่อเลี้ยงปลาเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับว่าเราประหยัดน้ำนะครับนี่ก็เป็นภาพถังปลานะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีคือเลี้ยงปลานั่นเองน้ำในถังเลี้ยงปลาก็จะถูกเติมอากาศเราต้องให้อาหารปลานะครับจากนั้นปลาก็จะขี้ออกมานะครับก็เหมือนคนนั่นแหละครับขี้ปลานะครับมันก็จะเหม็นนะครับถ้าเรามีขี้เยอะๆเราก็คงเหม็นขี้ตัวเองตายนั่นแหละครับดังนั้นนะครับขี้ปลานะครับหรือน้ำที่มีขี้ปลานะครับต้องถูกบำบัดต้องถูกกรองนะครับโดยใช้ถังกรองนั่นเองนะครับนี่นะครับน้ำจากบ่อเลี้ยงปลานะครับก็จะถูกปั๊มนะครับโดยปั๊มน้ำนะครับเข้าไปที่ถังกรองและนี่ก็คือรูปภาพถังกรองที่โชว์อยู่ที่นี่นะครับน้ำจากถังกรองนะครับจะถูกบำบัดขี้ปลาก็จะไม่เป็นขี้ปลาต่อไปนะครับน้ำก็จะสะอาดขึ้นนะครับระบบรากลอยของเราจะมีแค่โฟมนะครับเราเอาโฟมมาตัดแล้วก็เอามาลอยน้ำไว้แบบนี้นะครับความสูงของน้ำก็ประมาณ20 เซนติเมตรนะครับอันนี้ก็เป็นทางออกนะครับกระถางแปลงผักนะครับเราสามารถใช้ขวดหรือแก้วน้ำพลาสติกนะครับมาเจาะรูแล้วก็เอามาเป็นกระถางปลูกผักได้นี่เป็นทางเข้านะครับหลังจากถังกรองนะครับน้ำก็จะไหลเข้าสู่แบบนี้นะครับเราก็ทำการปลูกผักได้หลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นสลัดนะครับผักกาดต้นมะเขือเทศหรือว่าหอมก็ได้นะครับเรามาดูกันชัดๆนะครับว่าถังกรองมีอะไรอยู่ในนั้นน้ำในถังกรองนะครับน้ำจากบ่อเลี้ยงปลาก็อยู่ปั๊มเข้ามาที่ถังกรองนะครับทุกท่านจะเห็นถุงที่อยู่ข้างในนะครับถุงที่อยู่ข้างในก็คือเมล็ดพลาสติกนะครับนี่ก็เป็นถังกรองอันที่2นะครับที่ต่อจากอันแรกนะครับไว้เติมอากาศนี่นะครับคือเป็นรูปภาพของวัสดุนะครับภายในถังกรองนะครับก็เป็นเมล็ดพลาสติกนะครับเอามาใส่ถุงหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เลี้ยงปลาทั่วไปนะครับเราก็มาใส่นะครับประมาณ6 ลิตรนะครับในถังที่1แล้วก็ประมาณ5 ลิตรนะครับในถังที่2นะครับ
ปลาก็มีประมาณ17ตัวนะครับหรือซะว่า20ตัวก็แล้วกันนะครับน้ำก็จะดรอปแบบนี้ไหลลงมาแบบนี้นะครับเพราะว่าเราควรจะเติมอากาศนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเน่าจนเกินไปเราเติมอากาศนะครับจะช่วยบำบัดน้ำเสียนะครับนี่คือฝานะครับเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งท่อตรงนี้นะครับเอาไว้เพื่อช่วยในการถ่ายเทของอากาศนี่เป็นปั๊มน้ำที่เราใช้นะครับทุกท่านไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มน้ำที่แพงขนาดนี้นะครับปั๊มน้ำอะไรก็ได้นะครับที่หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เลี้ยงปลาทั่วๆไปนะครับเพียงแค่ปั๊มน้ำให้ขึ้นไป1 เมตรเท่านั้นหลังจากถังกรองเสร็จแล้วเรามาดูรายละเอียดของแปลงปลูกผักกันบ้างนะครับน้ำนะครับไหลลงสู่แปลงปลูกผักนะครับซึ่งเราเอาโฟมที่มีความหนาประมาณ2 นิ้วนะครับมาตัดเป็น3 ท่อนนะครับทางเข้าทางออกและส่วนตรงที่ปลูกผักนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้เป็นแปลงปลูกผักที่มีมะเขือเทศอยู่นะครับเราปลูกต้นมะเขือเทศจะเห็นรากมะเขือเทศนะครับดังนั้นเราถึงเรียกระบบนี้ว่ารากลอยนะครับและนี่ก็เป็นทางออกนะครับของแปลงปลูกผักสังเกตดีๆนะครับอย่าให้รากไปอุดตันตรงทางออกตรงนั้นนะครับด้านน้ำจากแปลงปลูกผักก็ไหลลงสู่บ่อเลี้ยงปลาเหมือนเดิมนะครับข้อควรจำข้อที่1นะครับเราควรจะเจาะรูข้างๆนะครับท่อที่เอาไว้ดูดน้ำนะครับเพราะว่าปลามันอาจจะโดนดูดได้นะครับแล้วมันอาจจะสลัดไม่ออกมันก็จะตายนะครับเราหิวกันแล้วใช่ไหมครับเราจะเห็นทางเข้านะครับของปั๊มน้ำข้อควรรู้ข้อที่2ก็คือระบบเติมอากาศนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ปั๊มใหญ่นะครับเราซื้อปั๊มเล็กๆแบบนี้มานะครับแล้วก็มีหินเติมอากาศตรงนี้นะครับมีท่อลมนะครับแล้วเราก็เติมอากาศได้นะครับเราใช้แบบนี้ก็ได้ครับข้อควรจำข้อที่3นะครับถังกรองนะครับหากเราใช้ถังกลมแบบนี้ครับเราสามารถเจาะได้นะครับโดยใช้สว่านนะครับแล้วก็ใส่หัวอันใหญ่ๆเข้าไปเจาะรูนะครับแต่ไม่แนะนำให้ใช้ถังกลมแบบนี้นะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะเกิดการร้าวได้นะครับผิวโค้งของถังนะครับมันจะถูกตัวที่ต่อท่อนะครับเข้าไปทำให้เกิดการแตกร้าวได้นะครับเห็นอยู่นะครับว่ามันร้าวได้นะครับแล้วก็เราต้องเปลี่ยนถังบ่อยๆนะครับข้อที่4ก็คือดอกไม้นะครับเราจะทำยังไงเพื่อผสมเกสรดอกไม้นะครับเทคนิคง่ายๆก็คือใช้แปรงสีฟันแบบสั่นนะครับมาทำแบบนี้นะครับนี่คือไซส์ของพืชที่เราต้องอนุบาลไว้ก่อนนะครับจากนั้นใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะครับก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว Yeah, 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 yeah. This is aquatic systems. จบไปแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับอยากอ่านความรู้เพิ่มเติมนะครับสามารถดูจากลิงก์ข้างล่างนี้ได้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับและในวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับข
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ